U.S. Marines Bravo Company 1st Reconnaissance Battalion นาวิกโยธินสหรัฐกองพันลาดตระเวนที่1กองร้อย Bravo เฝ้าสังเกตความเคลื่อนไหวของข้าศึกใกล้เขตซังกินประเทศอัฟกานิสถานในเดือนตุลาคมปี 2010 กองพันลาดตระเวนที่1 Recon Battalion ดำเนินปฏิบัติการปราบปรามการก่อความไม่สงบในการสนับสนุนกองกำลังช่วยเหลือด้านความมั่นคงระหว่างประเทศ The International Security Assistance Force Recon นายหนึ่งนั่งอยู่ในบังเกอร์ของเขาพร้อมปืน Mark 11 และคาร์บายกำลังจับตาดูพื้นที่ของตนเพื่อสังเกตหากมีผู้ก่อความวุ่นวายใดๆในซังกินในเดือนตุลาคมปี 2010 วันที่ 21 ตุลาคม 2010 ดำเนินการนัดหมายผู้นำที่สำคัญและโจมตีกองกำลังศัตรูสร้างอำนาจการยิงให้เหนือข้าศึก 18 พฤศจิกายน 2010 Hospital Corpsman แพทย์สนามรบทหารเรือเสนารักษ์ประจำการนาวิกโยธิน 1st Recon Battalion ได้ทำความสะอาดเท้าของผู้อาวุโสท้องถิ่นชาวอัฟกันเพื่อตรวจหาอาการติดเชื้อที่ฐานปฏิบัติการลาดตระเวนใกล้เมืองซังกินปฏิบัติการดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงอีกหนึ่งภารกิจของทหารในแนวหน้าที่ไม่ได้มีเพียงการเฝ้าระวังหรือการสู้รบแต่ยังรวมถึงการดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนท้องถิ่นท่ามกลางสภาวะพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความไม่มั่นคง 19 พฤศจิกายน 2010 ปะทะกับกองกำลังข้าศึกจากฐานลาดตระเวน Operation Eastern Endeavour ปฏิบัติการมุ่งสู่ตะวันออกเป็นยุทธศาสตร์ต่อต้านการก่อความไม่สงบที่ดำเนินการโดยนาวิกโยธินสหรัฐในเขตซังกินของจังหวัดเฮลมันด์ประเทศอัฟกานิสถานปฏิบัติการนี้มีเป้าหมายเพื่อกดดันและสกัดกั้นเครือข่ายกบฏในพื้นที่ซึ่งเป็นหนึ่งในเขตที่มีการสู้รบรุนแรงที่สุดของสงครามอัฟกานิสถานโดยมีภารกิจสนับสนุนกองกำลังช่วยเหลือด้านความมั่นคงนานาชาติระหว่างช่วงสงครามปฏิบัติการดังกล่าวเป็นการสู้รบที่เข้มข้นมีเป้าหมายเพื่อผลักดันกองกำลังฝ่ายตรงข้ามออกจากพื้นที่และสร้างการสนับสนุนจากประชาชนในชุมชนซังกินปฏิบัติการนี้เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในวงกว้างเพื่อสร้างเสถียรภาพให้แก่อัฟกานิสถานที่เกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 2010 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ซังกินถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่อันตรายที่สุดสำหรับกองกำลังผสม Coalition Forces เนื่องจากการสู้รบที่รุนแรงและจำนวนผู้สูญเสียที่สูงประเด็นสำคัญของปฏิบัติการสถานที่เขตซังกินจังหวัดเฮลมันด์พื้นที่ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นฐานที่มั่นสำคัญของกลุ่มตาลิบันกองกำลังที่เข้าร่วมนาวิกโยธินสหรัฐจากกองพันลาดตระเวนที่1มีบทบาทสำคัญในปฏิบัติการต่อต้านการก่อความไม่สงบในพื้นที่วัตถุประสงค์เพื่อดำเนินปฏิบัติการต่อต้านการก่อความไม่สงบซึ่งหมายถึงการต่อสู้กับกองกำลังกบฏควบคู่ไปกับความพยายามสร้างความไว้วางใจและสนับสนุนจากประชาชนท้องถิ่นเพื่อวางรากฐานสันติภาพและความมั่นคงในระยะยาวบริบทปฏิบัติการดังกล่าวเกิดขึ้นภายใต้ร่มของ ISAF International Security Assistance Force และเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจรบขนาดใหญ่ที่นำโดยสหรัฐในอัฟกานิสถานซึ่งรู้จักกันในชื่อ Operation Enduring Freedom ปฏิบัติการเสรีภาพที่ยั่งยืนใช้เป็นชื่อรหัสสำหรับปฏิบัติการรบใหญ่ของสหรัฐในอัฟกานิสถานหลังเหตุการณ์ 9/11 11 กันยายน 2001 เพื่อทำลายฐานกองกำลังผู้ก่อการร้ายและสร้างความมั่นคงระยะยาวครอบคลุมการโจมตีทางอากาศการลาดตระเวนและการปฏิบัติการทางบกเพื่อทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มตาลิบันและอัลกออิดะในอัฟกานิสถานมีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์คือสร้างเสถียรภาพและความมั่นคงให้ประเทศอัฟกานิสถานและป้องกันการแพร่ขยายของผู้ก่อการร้ายความท้าทายสำคัญเขตซังกินถือเป็นสมรภูมิที่อันตรายเป็นพิเศษและมักถูกเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่มีการสูญเสียเลือดเนื้อมากที่สุดของอัฟกานิสถานโดยกองกำลังสหรัฐและอังกฤษต่างประสบกับจำนวนผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตสูงโดยสรุปปฏิบัติการ Eastern Endeavour เป็นตัวแทนของการต่อสู้ที่เข้มข้นและยากลำบากของนาวิกโยธินสหรัฐเพื่อควบคุมเขตซังกินซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญแต่เต็มไปด้วยความขัดแย้งซังกินเป็นเมืองในจังหวัดเฮลมันด์ของอัฟกานิสถานมีประชากรประมาณ 20,000 คนตั้งอยู่ในหุบเขาของแม่น้ำเฮลมันด์ที่ระดับความสูง888 เมตรหรือ 2,913 ฟุตห่างจากทางตะวันออกเฉียงเหนือของลัสคากา95 กิโลเมตรหรือ 59 ไมล์ซังกินมีชื่อเสียงในฐานะที่เป็นหนึ่งในสถานที่ที่เป็นศูนย์กลางการค้าฝิ่นทางตอนใต้ของประเทศและยังเป็นเมืองที่สนับสนุนกลุ่มตาลิบันมาแต่ดั้งเดิม
หนังสือพิมพ์ The Guardian ของอังกฤษให้คำอธิบายว่าเป็นพื้นที่ที่อันตรายที่สุดในอัฟกานิสถานในปี 2010 เขตซังกินยังเป็นที่ตั้งของตลาดหลักของเขตซังกินด้วยขณะที่ถนนหมายเลข 611 ผ่านพื้นที่นี้ทำให้ซังกินเป็นจุดยุทธศาสตร์ทั้งด้านเศรษฐกิจและการเคลื่อนกำลัง First Recon Battalion กองพันลาดตระเวนที่ 1 หรือเรียกกันทั่วไปว่า Marine Division Recon เป็นหน่วยรบที่มีขีดความสามารถสูงเป็นกองพันเดี่ยวที่ไม่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของกรมใดขึ้นตรงต่อกองพลนาวิกโยธินที่ 1 First Marine Division กองพันลาดตระเวนที่ 1 ตั้งอยู่ที่ฐานนาวิกโยธินค่าย Pendleton Marine Corps Base Camp Pendleton ในซานดิเอโกรัฐแคลิฟอร์เนียกองพันลาดตระเวนที่ 1 ได้รับการฟื้นฟูการประจำการอีกครั้งเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม ปี 2000 ภายใต้ภารกิจของผู้บัญชาการนาวิกโยธิน Commandant General นายพลเจมส์โจนส์เพื่อฟื้นฟูและพัฒนาหน่วยลาดตระเวนของกองทัพนาวิกโยธินให้มีความเข้มแข็งและมีประสิทธิภาพภารกิจของ First Recon คือการจัดหากองกำลังเฉพาะกิจเพื่อดำเนินการลาดตระเวนสเทิร์นน้ำสเทิร์นบกการลาดตระเวนตามแนวชายฝั่งและการลาดตระเวนบนบกจัดรูปแบบพื้นที่การรบการจู่โจมและการแทรกซึมเข้าถอนออกรูปแบบพิเศษรับและส่งคนลงดำเนินการตามภารกิจซึ่งจะมีอุปกรณ์ต่างๆเช่นสายรัดตัวพิเศษ Harness สลิงหรือชุดรอกเชือกนี้ถูกแขวนจากเฮลิคอปเตอร์เพื่อดึงทหารขึ้นจากจุดนัดพบรองรับกำลังคนได้สูงสุด 8 คนต่อเชือกขึ้นอยู่กับประเภทและความแข็งแรงของอุปกรณ์เหมาะกับพื้นที่ที่ไม่สามารถลงจอดยานพาหนะหรือเฮลิคอปเตอร์ได้โดยตรงเช่นป่าทึบภูเขาพื้นที่ศัตรูครอบครองเพื่อนำพาออกจากพื้นที่อันตรายไปส่งลงยังจุดหรือพื้นที่ปลอดภัยหรือการใช้บันไดเชือกรวมถึงระบบกู้ภัยแบบยกตัวที่ทำงานด้วยระบบไฟฟ้าสำหรับยกคนโดยมีสายรัดตัวการจัดรูปแบบพื้นที่การรบหรือการเตรียมพื้นที่การรบ Battle Space Shaping เป็นแนวคิดในสงครามดำเนินกลยุทธ์แบบเคลื่อนกำลัง Maneuver Warfare ที่ใช้สำหรับกำหนดสถานการณ์ในสนามรบให้เอื้อต่อความได้เปรียบทางทหารสำหรับผู้บังคับบัญชาคาดการณ์ถึงการจำกัดขีดความสามารถของข้าศึกและกำจัดศักยภาพของศัตรูผ่านการต่อสู้ในลักษณะที่สอดคล้องกันเป็นระบบก่อนที่จะส่งกำลังที่มีขนาดที่กำหนดเข้าสู่พื้นที่ First Recon ถูกส่งไปยังจังหวัดเฮลมันในปี 2010 ซึ่งพวกเขาปลิดชีพศัตรูในการรบได้มากกว่า 300 คนโดยไม่ได้สูญเสียทหารแม้แต่คนเดียวในการประจำการ 7 เดือนและได้รับการยกย่องว่าเป็นกองพันที่อันตรายที่สุดในอัฟกานิสถานณขณะนั้นโดย Lieutenant General พลโทเจมส์แมดิสหน่วยปฏิบัติการได้ส่งเฮลิคอปเตอร์ขนาดกองพันเข้าไปในพื้นที่เทรกนาวาโดยปฏิบัติการเป็นเวลา 32 วันติดต่อกันในช่วงเวลานั้นมีการปะทะกับกองกำลังตาลิบันเป็นเวลา 28 วันโดยใช้ยุทธวิธีและปฏิบัติการเชิงรุกที่สร้างความตกตะลึงให้กับกองกำลังฆ่าศึกในท้องถิ่นในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2012 เกิดการโต้เถียงเมื่อมีการเผยแพร่ภาพในเดือนกันยายนปี 2010 ซึ่งแสดงให้เห็นสมาชิกของ Charlie Company กองร้อยชาลีกองพันลาดตระเวนที่ 1 ยืนอยู่หน้าธงที่มีโลโก้คล้ายกับ Schutzstaffel ของเยอรมันขณะปฏิบัติหน้าที่ในอัฟกานิสถาน Schutzstaffel หรือ SS เป็นองค์กรกองกำลังกึ่งทหารสังกัดพรรคกรรมกรชาติสังคมนิยมเยอรมันพรรคนาซีเจรทหารจากกำลังรบนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 1 First Marine Expeditionary Force Inspector General พบว่าไม่มีเจตนาแสดงออกถึงลัทธิเกลียดชาวเซมิติกตั้งใจให้นาวิกโยธินระบุตนร่วมกับองค์กรในเชิงสัญลักษณ์ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเป็นการแสดงถึงตัวแทนของพลซุ่มยิงสอดแนมนาวิกโยธินสหรัฐ Scout Sniper Swift Silent Deadly ฉับพลันเงียบกริบถึงตายพวกเขาเดินทางออกจากแคมป์เพนเดลตันในแคลิฟอร์เนียได้เข้าประจำการในหุบเขาซังกินตอนเหนือรับหน้าที่ต่อจาก Third Recon กองพันลาดตระเวนที่ 3 จากโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นพวกเขาจะลาดตระเวนดินแดนที่ยังคงเป็นพื้นที่ที่อันตรายที่สุดในจังหวัดเฮลมันผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่คงจดจำ First Recon ได้ดีหน่วยได้ส่งกำลังพลไปประจำการที่เฮลมันในฤดูร้อนปี 2010 โดยเริ่มแรกเข้าโจมตีกลุ่มตาลิบันที่ชายขอบของเขตมาจาร์เมื่อครั้งที่ยังเป็นสถานที่ที่มีความรุนแรงและโหดร้าย
พวกเขาเปลี่ยนปฏิบัติการที่เกิดขึ้นในพื้นที่ซางกินและไล่ต้อนกลุ่มตาลิบันโดยมีรายงานว่าพวกเขาสังหารนักรบไป250คนในช่วงไม่กี่สัปดาห์เมื่อเดือนตุลาคมปี 2010 ผู้ก่อความไม่สงบเริ่มเรียกพวกเขาว่า Black Diamonds นิลเพชรโดยอ้างอิงถึงแท่นยึดขาจับ Night Vision รูปทรงเหลี่ยมคล้ายเพชรที่ติดอยู่บนหมวกขณะเดียวกัน Third Recon ก็มีเรื่องราวมากมายของตัวเองเช่นกันที่จะบอกเล่าพวกเขามีบทบาทสำคัญในการช่วยรักษาความปลอดภัยตามแนวถนนบนเส้นทางหมายเลข 611 และมีส่วนร่วมในปฏิบัติการกวาดล้างในพื้นที่คาจากีช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่ผ่านมาเรื่องราวนี้เป็นเพียงหนึ่งในหลายเหตุการณ์ที่สะท้อนถึงความเข้มข้นของปฏิบัติการเชิงรุกที่หน่วยได้ประสบตลอดระยะเวลาเข้าวางกำลังประจำการกองพันลาดตระเวนที่ 1 สร้างประวัติศาสตร์ในเฮลมันกองพันที่ 2 เตรียมเดินรอยตามที่ค่ายนาวิกโยธินแคมป์เลเดอร์เนกอัฟกานิสถานแม้ว่าภารกิจในวันนี้อาจไม่เหมือนการโจมตีสเทิร์นน้ำสเทิร์นบกที่น่ายกย่องจากหน่วยจู่โจมนาวิกโยธินในสงครามโลกครั้งที่ 2แต่นาวิกโยธินและเหล่ากะลาสีของกองพันลาดตระเวนที่ 1ก็บรรลุภารกิจด้วยประสิทธิภาพการยืนหยัดและความดุร้ายเช่นเดียวกันอีกทั้งก็สร้างความหายนะแก่ข้าศึกในขณะเดียวกันก็ให้การรักษาความปลอดภัยแก่ชาวบ้านท้องถิ่นในจังหวัดเฮลมันหลังจาก7 เดือนแห่งการค้นหาปิดล้อมและทำลายข้าศึกนาวิกโยธินและเหล่ากะลาสีจาก First Recon กองพลนาวิกโยธินที่ 1 First Marine Division ได้จัดพิธีโอนอำนาจให้กับ Second Recon ที่แคมป์เลโดเนกเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม ปี 2010 แม้จะมีภารกิจที่ประสบความสำเร็จมากมายในแนวลึกของศัตรูแต่หนึ่งในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของนาวิกโยธินคือการที่ทหารแต่ละคนจะได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยในช่วงวันหยุดท่ามกลางทุกสิ่งที่เราทำสำเร็จไม่ว่าจะเป็นนักสู้ตาลิบันทั้งหมดที่เราลบออกจาก Alpha Roster บัญชีรายชื่อหลักของศัตรูเราไม่ได้สูญเสียใครไปแม้แต่คนเดียว Lieutenant Colonel พันโท Michael Mooney Commanding Officer ผู้บังคับกองพันลาดตระเวนที่ 1 กล่าวเราทุกคนมีความสุขและรู้สึกขอบคุณมากที่เราทุกคนได้กลับบ้านด้วยกันในขณะที่ Recon Marines เป็นมืออาชีพที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างเข้มข้นหลังจากได้รับการฝึกขั้นสูงตั้งแต่คุณสมบัติการดำน้ำไปจนถึงโรงเรียนฝึกทหารพลร่มแต่พันโท Michael Mooney กล่าวว่าความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของพวกเขาคือสิ่งที่สร้างความประทับใจให้เขามากที่สุดชายเหล่านี้เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานอย่างเงียบๆพวกเขาทำโดยไม่ต้องการเสียงปรบมือหรือการยกย่องใดๆสิ่งที่ผลักดันให้พวกเขาทำคือความรักในภารกิจลาดตระเวนและความรักต่อพี่น้องร่วมรบมูนีผู้ซึ่งเป็นผู้บังคับกองพันตลอด36 เดือนกล่าวไม่มีใครได้เห็นพวกเขาขึ้นเฮลิคอปเตอร์ตอนตี 2หรือใช้ชีวิตอยู่ในบ้านชาวอัฟกันท่ามกลางอากาศร้อน120 องศาฟาเรนไฮต์หรือ48 องศาเซลเซียสของฤดูร้อนในเฮลมันแต่ฉันรู้ว่าใครเห็นพวกเขานั่นคือศัตรูมูนีชาวเมืองแอนนาโพลิสแมริแลนด์กล่าวศัตรูรู้จักบุรุษเหล่านี้และหวาดกลัวพวกเขาไม่มีอะไรพิสูจน์สิ่งนี้ได้มากไปกว่าชื่อเล่นที่หน่วยนาวิกโยธินได้รับจากนักสู้ตาลิบันว่า Black Diamonds หรือนิลเพชรชื่อนี้มาจากแป้นที่ยึดขาจับกล้องมองกลางคืนสีดำบนหมวกของ Recon Marines ที่มีรูปร่างเป็นเพชรสำหรับกลุ่มตาลิบัน Black Diamonds กลายเป็นกองกำลังที่พวกเขาพยายามหลีกเลี่ยงไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามหน่วย Recon กองพันลาดตระเวนที่ 2จะยังคงสานต่อภารกิจเดิมต่อไปพร้อมส่งต่อข้อความเดียวกันนี้ถึงกลุ่มตาลิบันข้าศึกจะได้รู้จักและหวาดกลัว Second Recon เช่นเดียวกับที่พวกเขารู้จัก First Recon พวกเขาจะไม่มีโอกาสรับรู้ว่ากระสุนจะพุ่งกระทบร่างตอนไหนมูนีกล่าวพวกเขากำลังจะได้รู้ว่านิลเพชรอยู่ในสวนหลังบ้านของพวกเขาและมันจะกลายเป็นนรกบนดินสำหรับพวกเขาขณะที่ Second Recon เตรียมเข้ารับภารกิจผู้บังคับกองพันของพวกเขาก็มีคำพูดให้กำลังใจสำหรับพวกเขาบางประการเรามีงานของเราที่ต้องทำอย่างหนักแต่ฉันมั่นใจว่าคุณจะต้องทำทุกภารกิจและงานที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จ Lieutenant Colonel พันโท Lawrence Hussey ผู้บังคับกองพันลาดตระเวนที่ 2 กล่าวพันโท Hussey ยังเสริมด้วยว่านาวิกโยธินเหล่านี้จะสามารถไปแนวหลังของข้าศึกและสร้างความปลอดภัยในสถานที่ซึ่งนาวิกโยธินไม่เคยได้เยือนมานานหลายปีนาวิกโยธินของทั้ง2 กองพัน
ดำรงตนตามวลีของ Reconnaissance Creed คติพจน์หลักความเชื่อของนักรบรีคอนการรบพิเศษแขนงการลาดตระเวนสเตอร์น้ำสเตอร์นบกและจู่โจมการเป็น Recon Marine คือการก้าวข้ามความล้มเหลวเพื่อเอาชนะปรับตัวและทำทุกวิถีทางเพื่อให้ภารกิจสำเร็จ First Recon ได้พิสูจน์คำพูดเหล่านั้นที่จะทำให้บรรพบุรุษของหน่วยจู่โจมของพวกเขาภาคภูมิใจและ Second Recon เตรียมที่จะเดินตามรอยเท้าของพวกเขา First Marine Division Story by Corporal Ned Johnson Defense Emergency Management Operations Center ศูนย์กลางการจัดการเผยแพร่ภาพถ่ายวิดีโอทางทหารกระทรวงกลาโหมสหรัฐในเดือนมิถุนายน 2010 กองพันที่ 3 กรมนาวิกโยธินที่ 7 และกองพันทหารช่างการรบที่ 3 Combat Engineer Battalion ได้เข้าสู่ซังกินเพื่อช่วยเหลือกองกำลังทหารอังกฤษและในที่สุดก็เข้ารับภารกิจหลักกำลังพลกองพันที่ 3 กรมนาวิกโยธินที่ 7 และกองพันทหารช่างการรบที่ 3 ถูกส่งมายังเขตเต็มพื้นที่สีเขียวได้นำยานเกราะทำลายสิ่งกีดขวางทันทีเมื่อมาถึงพื้นที่และเข้าควบคุมจากเส้นทาง 611 ถึงแม่น้ำเฮลมันได้ภายในเวลาเพียง1 เดือนในเดือนกันยายน 2010 เลียม ฟอกซ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแห่งสหราชอาณาจักรประกาศว่าพื้นที่ตอนเหนือของจังหวัดเฮลมันจะถูกโอนสิทธิการควบคุมไปยังนาวิกโยธินสหรัฐหรือ USMC 1 ใน 3 ของการเสียชีวิตของทหารอังกฤษในอัฟกานิสถานประมาณ100 รายเกิดขึ้นในช่วง 4 ปีของการยึดครองซังกินกองทหารอังกฤษพร้อมด้วยหน่วยคอมมานโดหน่วยทหารรูปแบบขนาดกองพัน40 Commando Royal Marine ของกองนาวิกโยธินอังกฤษเป็นกลุ่มสุดท้ายที่ออกจากพื้นที่ถอนกำลังเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2010 โดยจะถูกแทนที่ด้วยนาวิกโยธินสหรัฐจากกองพันที่ 3 กรมนาวิกโยธินที่ 7 กองพันที่ 3 กรมนาวิกโยธินที่ 7 ถูกแทนที่ด้วยกองพันที่ 3 กรมนาวิกโยธินที่ 5 ในต้นเดือนตุลาคม 2010 และดำเนินการระหว่างกันยายน 2010 ถึงเมษายน 2011 ในเดือนพฤศจิกายน 2010 กองพันที่ 3 กรมนาวิกโยธินที่ 25 Kilo Company ได้รับคำสั่งให้เข้าประจำการยังซังกินเนื่องจากต้องการกำลังเสริมและเพิ่มเติมกำลังพลรวมกับกองพันที่ 3 กรมนาวิกโยธินที่ 5 นอกจากนี้ยังมี Echo Company จากกองพันที่ 2 กรมนาวิกโยธินที่ 9 ที่ถูกบรรจุมอบกำลังเข้ากับกองพันที่ 3 กรมนาวิกโยธินที่ 5 ซึ่งเข้ามาสมทบช่วยเหลือเนื่องจากผลกระทบจากจำนวนผู้เสียชีวิตของนาวิกโยธินพวกเขาอยู่ที่นั่นตั้งแต่เดือนธันวาคม 2010 จนถึงกุมภาพันธ์ 2011 เรียบเรียงและแปลโดย Bonali Hunter I'm watching this guy on the side here. 31, 30. Is he still? Yeah, they said he was doing something fishy down there. Yep, they just came out. One went up the road going north, and now one's going up the pass. Yeah. At about 450. I'll play if they got partners. You still got eyes on him? No, the one that went up the pass is out of line. I can't see him in that dead space, but the guy, the other guy he's with went in that tree line. When he goes on what? All right, Ralph, let's go. Hey, let's go over at that though. Hey, when May goes on my watch, you press up when he's ready to go. All right. Guy bringing a camel in with shit on it. And I can sing high. There's the dome. Oh, never mind, dome. Saw the vehicle hit because it turned orange. What? From the flash of it hitting it around. Yeah. He drilled it. Alright. The vehicle appears, go for the engine block. Yeah, it was moving quick. We were. Yeah. Hush up. Yeah, I just shot into the trees, dude. Because he fucking... For a split second.
nothing, man. He's gone. Hey, Gunny! A man in black, man dress, rolled up and dragged one of the bodies off. We couldn't hit him. We should have stayed over here. Yeah. Yeah, I couldn't see him there behind Defaway, but I did see like a... سيدة سارة فلاش का को मालूमात राखे दाता ता पैसे राखे हाँ हर चीज चिल्ला रे خراب معلوماتي كنا فلاش شرونا ना तखो मुंग सारा जे कना ना तराजा ना तखो दे तला हर चीज के जे ओके बस दम मलाड़ी زي مولي سبين away guys. Alright, we're exiting out this way. واخل كل كي مقدر ولا واستنى ده كل ده كل ده كذا من يبالي يبالي I'll take you to each house. Each village we don't know them. وقولوا قداشي وبعد مستيد وقت مستيد وداني وخبل فكر كي وقدر. We'll take these guys, put them down there. Hey, tasu chata kaante, tasu dosto na de. Yeah, no, come on, Yeah, it's pretty close though. They know we're here? Hey, is that our rounds outgoing or the receiving rounds? The 203 was maybe 100 yards. Okay. Not even. Make sure they don't Building 203 us. 2-1, 2-4, 1-9, and 1-5. So 203 rounds are about 100 meters off. Two of them. Hey, distance! Fucking 150 meters! I got one of them! How big? Size! I just see two right now. Direction! Butter! Still there? Hey, somebody tell me what the fuck is going on! Egress. Right pole back to the overhead. Advising ready for remark. 9-9? Yeah. Preemptive. Final attack heading south to north. ROE 421 through 424. Ground commander's call sign deadbeat 16. And I have to get approval from deadbeat 6 and from chosen 8-1. I'll let you know once we have approval. 62570. Line 7, talk on. Line 8, closest friendlies, south 200. Line 9, right pole back to the overhead. Remarks, final attack heading, south to north. ROE 421 through 424. Ground commander's call sign deadbeat 16. Yeah, I'll get buried back. Smoke this. You feel Oh, damn. See the dust? Holy shit, that was awesome. There's That's just one of my PDHA. Yeah, it was like white. It was like huge. Hey, we got a 240 over here. Come 203. Hey. What's up, Timber? down up here. Yeah, there's a ladder right there. We get on the roof. Already taken pretty active. Did it, everyone.
Hey, sir, we're doing it. Go higher. Pulling holes in the wall. All the way down, dude. Open up. Hey, give my. Get down, dude. Hey, stand by. Hook, distance. Hey, hook, hold up, Smith. A shot at this. No. Hey, dude, just come back. I'm working on it. Corner of that building, right? That's only like 100 Hey, meters. distance direction. It's like directly that way, bro. That's a good one. I mean, I don't have a fucking RPG. Hey, Ted Bird, you get the Yeah, I'm trying to get a grid right now. Yeah, corner of the building. 8899657 How copy? 8. Hey, shit, shoot me another. from there, dude. All right. Shot right at the corner of that building? Yeah. I just like, you gotta be rounding about. Yeah. I've got the hold that shit. Right over your head. You're not gonna fight over your legs. Hey, sir. Hey, that hit. Hey, Cody, stand by for second grid on the roof. Down. We got up. Ready? We got no more movement over there, sir. On that building? Coming in. Hey, Johnny, we're no longer taking fire from the building to our west here. Oh, excuse me, sir. There's all egress. All right. Notice right now I'm looking Hey. at. How many 203s and guns we need up here? Down, down, down. I can't really tell at which yard line they're moving on. Yep. Hey, you see him? They're still looking at us. What's going on? Throw a grenade in there. That's next door. Pound over. Well, alright. They're tossing from the canal one over and they're not making it to us. Tossing back. Yeah. You missed! Hey, 203 up. Hello. Heads up. Alright, I got one. Clear hot. Alright. Stand by for shot. Stand by for shot. Faster shooting spotter. What do you got? Ow. I got you, Trey. I had 3 in my sights. 2 went running the opposite direction where they came in. Yeah, that thing's loud apparently. Okay, I thought you were a sniper. I think I got one of them, sir. Guy on a moped moving east to west at about 800. You'll catch him on that on the right side in a couple seconds. There he goes. Talking about the moped? Mm-hmm. Yeah, don't engage that. Now, if dude starts getting off the moped and then turning tree lines, that's when it's good.
What are you guys gonna do right now? The moped, maybe 500 meters out, head west towards 611. We got it. See the penis-shaped door right in front of us? If you go right behind that, that's where he is. Yeah.